เราจะมารีวิวเครื่องบิน F14 นะครับเอามาเริ่มกันเลยซึ่งเครื่องบิน F14 เป็นเครื่องบินประเภทเนี่ยครับประเภทขับไล่ครับเป็นเครื่องบินขับไล่ของกองทัพอากาศยานสหรัฐอเมริกาโอ้ผมกลับผมไม่ไหวแล้วเป็นเครื่องบินขับไล่นะครับแต่เป็นเครื่องบินที่ยุคเก่าครับเป็นเครื่องบินยุคเก่าแต่เป็นเครื่องบินเก่าจะสู้เครื่องบินยุคใหม่ไม่ได้แต่ก็อยู่กับนักบินนะอยู่ที่นักบินถ้าฝีมือไม่ดีก็จะขับตายนะครับเครื่องบิน F14 นั้นเป็นเครื่องบินสามารถกางปีกได้และกระสุนมิสไซล์สามารถติดได้แต่ตอนนี้ก็มีเครื่องบินนำหน้ากว่า F14 นะก็คือ F24 นะครับ F24 เป็นเครื่องบินนำหน้ากว่า F14 เครื่องบินนำหน้ากว่า F14 เยอะเลย F-35 ด้วยเป็นเครื่องบินขับไล่ขนาดเตี้ยแต่หยุดกลางอากาศได้แต่ตรงนี้อยู่กลางอากาศไม่ได้แต่ดาเมจของมันก็คือยิงปุ๊บเลือดหายหลอดครึ่งหลอดเลยครับโอเคครับไปเรามาเล่นกันเลยปิ้มตูมการกูครัชกันกูกันพวกเขาเกิดตายไปลำหนึ่งตายไปลำหนึ่งโคโลพวกมันเหลืออยู่นี่นึงของเรานี่วะยิงไปเลยตับปั๊มระวังทำหลบหนีก่อนรอให้เครื่องบิน F14 กลับมาก่อนถ้าเราจะให้มันกลับมานะครับเราก็แค่กดตรงนี้จึ๊บมันจะกลับมานี่ไงกลับมาแล้วสวัสดีกลับมาแล้วนี่ไงมาแล้วนี่แหละครับก็กลับมาแล้วมันก็ไปต่ออ้าวมันยังไม่ได้ตื่นเชื่อเถอะอุปกรณ์เนี่ยต้องดูดีๆนะครับถ้ามันเป็นหลอดสีเหลืองอยู่ก็ยังใช้ไม่ได้ต้องรอไปเลยแล้ววันนี้เราจะมาใช้ S14 นะครับแต่คราวหน้าเราจะมาใช้ NF คราวหน้าเราจะมาใช้นี่นะครับ FU35 นะครับตอนนี้เราใช้ S14 ก่อนเครื่องบิน F14 ก็กำลังบินอยู่นั่นยังไงพวกเกตตายไปใส่ไอ้เครื่องบินลำเล็กยิงบินลงยิงไปตายแน่ตายไหมโอ้ยไม่ตายเย้ตายแล้วไปกลับไปฟื้นฟูเครื่องบินก่อนไม่ไหวแล้วโอเคกลับมาแล้วมาเดี๋ยวเราจะมาลองซุ่มยิงกันดีกว่าครับว่าจะซุ่มยิงได้แบบไหนต้องวิ่งขึ้นไปบนเหนือก็ไม่งั้นเราก็ซุ่มยิงแล้วนี่ก็มีเอฟเฟกต์หิมะก็ช่วงนี้คริสต์มาสใกล้เข้าสู่ช่วงคริสต์มาสเข้าช่วงปีใหม่แล้วทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับมาเลย
ตำรวจเข้ามาขออภัยด้วยนะครับช่วยด้วยเพื่อนมาช่วยด้วยดิแอนโดนลุมอ่ะเพื่อนฉันตายแล้วหนึ่งคนด้วยทุกคนเมเดตอนนี้มีคนตายหนึ่งคนเมเดมาคราวนี้เราจะมา SS8 กันบ้างนะครับวันนี้เราจะมาลง SS8 บ้างตายเลย SS8 ก็เป็นเครื่องบินประเภทเดินเรือหลวงจะกีเลเบตครับจะกีเลเบตโอ้ดิสเกมนี้เขาก็ทำเหมือนกันดีนะเรือเลยไปเลยเอสเปเดอร์คลาสสิกบินต่ำได้บินในระดับต่ำได้ S4 ครับเอสเปเดอร์คลาสสิกสามารถบินต่ำประมาณ700 เมตรได้กี่เมตร200 เมตรยิงไปยิงอีกปูนแล้วยิงไปแล้วก็ลบแล้วก็หนีตายแล้วมันตามมาแล้วโอเครอดตายอีกไม่นานเวลาจะหมดแล้วเราต้องรีบกำจัดมันถ้าเราตายคือเวลาหมดปุ๊บเราแพ้กันเลยไปพวกเราผมคิดว่าในด่านเนี้ยอาจจะสูสีกันมากอะเพราะว่าเรือ2 ลำเนี้ยมันก็สูสีกันเลยเพราะว่าเรือลำนั้นเลือดลดนิดเดียวกำจัดมันที่เร็วไม่ได้S4 เร็วดิเร็วจะตายแล้วเร็วโอ้ยใกล้ถึงแล้วเพื่อนในยิงไม่โดนเลยยิงยิง3 2 1ไม่ตายคือพวกเราเสมอกันเลยโอเคดูกันโอ้โหดูฝั่งนี้ไปมานะครับตอนนี้เราจะมาเร็วไอ้ตัวนี้เลยดีกว่าตอนนี้เลยปักนี่เลยอันดับแรกเข้ามาในช่องJ15เครื่องบินเลยเนี่ยลองเครื่องบินตัวนี้ก่อนดิลองเครื่องบินตัวนี้ได้ไหมนะอยากลองแต่เงินไม่พอต้องดูก่อนเครื่องบินเนี่ยเครื่องบินยุงเหรอโอเคผมคิดว่านะค่อยๆรีวิวคราวหน้ากันดีกว่ารีวิวจนคอแห้งหมดแล้วครับ
รีวิวเรือก่อนนะครับอันนี้คือเรือบนเครื่องบินนะครับเป็นเครื่องบินของที่จริงอ่ะใครเคยดูหนังเครื่องบินนี่นะครับท็อปกันมาลิกครับถ้าเคยดูหนังท็อปกันมาลิกทุกคนอาจจะรู้เลยครับว่านี่คือเครื่องบินอะไรทุกคนอาจจะรู้แล้วนี่คือเรืออะไรมันคือเรือของท็อปกันมาลิกครับแต่อาจจะไม่เหมือนหน่อยเดี๋ยวของท็อปกันมาลิกจะมีเฮลิคอปเตอร์เป็นแบบเป็นโดรนเป็นโดรนแบบนี้เลยของท็อปกันจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยของท็อปกันอะมาลิกอะจะเป็นแบบนี้ครับใครเคยดูก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับตอนนี้คนกดติดตามผม 1,000 นะครับแต่ชั่วโมงการดูยังไม่ครบ4,000 ชั่วโมงครับผมขอให้ทุกคนช่วยกด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ช่วยให้เพิ่มชั่วโมงการดูด้วยนะครับโอเคเหมือนมากแต่ก็ไม่เหมือนนิดนึงนะครับกราฟเรือก็ขอจบไปนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับน้องๆ